วัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาวัดตัวตัดกางเกงให้เพื่อนๆดูนะคะพื้นฐานการวัดตัวนะคะเอาไว้ตัดกางเกงนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวอันนี้ก็จะถอดออกเนาะเอาเป็นเส้นใหญ่แทนนะคะสมมติว่านี่เป็นขอบกางเกงนะคะสมมติว่านี่เป็นขอบกางเกงเป็นขอบกางเกงที่เรากำหนดขึ้นมานะคะตรงเอวเลยเป็นกางเกงเอวสูงนะเป็นกางเกงเอวปกติของเรานี่แหละค่ะเอวปกติของเรานะคะอันนี้เป็นขอบกางเกงวิธีวัดนะคะก็เหมือนกับการวัดกระโปรงนะคะวัดกระโปรงนะคะเราก็วัดเอวเลยค่ะเราก็บอกลูกค้าว่าอย่าขมแมวนะคะปล่อยหายใจตามสบายค่ะวัดตัวอย่างนี้ค่ะให้พอดีเอานิ้วชี้เราสอดเข้าไปนิ้วหนึ่งแล้วก็นิ้วโป้งนะคะเรากดเข้าไปแล้วก็หมุนอย่างนี้เลยค่ะพอวัดเอวเสร็จนะคะเราวัดสะโพกเล็กเลยค่ะลงมาเลยค่ะคือสะโพกเล็กวัดลงมาเลยนะคะสายวัดให้ตรงนะคะสายวัดอย่าให้เขาห้อยลงไปนะคะให้อยู่แนวบาลานซ์กันนะคะต่อมาก็เป็นเส้นสะโพกใหญ่ค่ะวัดเลยนะคะเส้นวัดเหมือนกันกับกระโปรงนะคะเพื่อนๆค่ะกางเกงทีนี้ตรงสะโพกเสร็จเราวัดเสร็จแล้วนะคะอันนี้ได้แล้วนี่ค่ะเอานิ้วมือสอดเข้าไปประมาณ1 นิ้วนะคะแล้วเราเข้าไปบวกรวมทีหลังนะนี่ค่ะสะโพกส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายเราคือก้นย้อยนะคะให้วัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะถ้าลูกค้าเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ต้องบอกให้เอาออกนะคะกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ให้ลูกค้าเอาออกวางไว้ก่อนนะคะให้ทุกอย่างเอาออกจากกระเป๋ากางเกงที่ลูกค้าใส่มานะคะเอาออกให้หมดนะอันนี้ได้แล้วต่อมาเราจะวัดเป้านะคะระหว่างการวัดเป้าที่เขาบอกว่าเวลาช่างทุกท่านนะคะจะบอกว่าสร้างเป้าเนี่ยเป้ารวมขอบถูกต้องไหมคะคำว่าเป้ารวมขอบเป้าใต้ขอบนี่คือยังไงคือลักษณะนี้เวลาเราวัดกางเกงเอากางเกงยาวก่อนนะคะเพื่อนค่ะกางเกงยาวนะเดี๋ยวก็จะบอกวัดกางเกงยาวรวมขอบก็คือสมมติว่านี่เป็นขอบกางเกงที่ลูกค้าใส่มาถูกต้องไหมคะสมมติว่านี่เป็นกางเกงขอบกางเกงนะวัดรวมขอบเราก็คือวัดขึ้นไปเลยคือรวมขอบอย่างนี้นะคะเราก็วัดความยาวนะคะวัดความยาวคือเอวเข่าสมมติว่าตรงนี้เป็นเข่านะคะเพื่อนค่ะเอววัดลงมาเอวเข่ารวมขอบนะคะวัดลงมาจดไว้แล้วก็วัดกางเกงยาวเท่าไหร่แล้วก็กำหนดมาเลยค่ะตรงส่วนของข้างล่างก็คือขายาวที่สุดก็คือตรงตะตุ่มตรงขาเราจะมีตุ่มตะตุ่มนะคะตรงนั้นอ่ะเราก็วัดเลยนี่คือกางเกงยาวรวมขอบนะคะถ้าวัดวิธีนี้กางเกงยาวรวมขอบนะคะต่อมากางเกงยาวไม่ได้รวมขอบคือเขาจะวัดใต้ขอบของกางเกงที่ลูกค้าใส่มานะคะของกางเกงที่ลูกค้าใส่มาคือความยาวรวมใต้ขอบคือเราจะต้องวัดสายวัดเราจะต้องใต้ขอบกางเกงนะคะวัดลงมาถึงหัวเข่าเอวเข่าใต้ขอบถึงความยาวสุดเอวขาความยาวใต้ขอบไม่รวมขอบนะคะในกรณีที่เราจะไปขีดขอบด้านนอกนะคะอันนี้ต่อมาเราจะมาวัดเป้าวิธีวัดเป้าก็เหมือนกันนะคะวิธีวัดเป้าก็เหมือนกันวัดเป้ารวมขอบก็คือใช้สายวัดเรานะคะเหนือขอบตรงขอบเนี้ยพอดีขอบเลยวัดเข้ามาตรงขาเราเลยนะคะเพื่อนขาอย่างนี้เลยนะวัดวนมาสมมติว่าเป็นขอบกางเกงในส่วนของชิ้นด้านหลังอันนี้สมมุติว่าด้านนี้อันนี้ตรงขอบนะคะกดตรงนี้ริมเดี๋ยวก็จะย้อนกลับมาเอาอันนี้ด้านนี้มาอยู่ด้านหลังเพื่อนๆจะได้ไม่งงอันนี้พอดีขอบนะพอดีขอบในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะนี่คือเป้ารวมขอบคือถึงตรงนี้พอเราวัดของลูกค้าเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะบอกให้ลูกค้าย่อตัวลงนิดนึงค่ะพอเรากดให้แน่นนะคะเพื่อนๆค่ะกดลงไปให้แน่นอย่างนี้แล้วก็บอกให้ลูกค้าย่อตัวลงนิดนึงพอย่อตัวเสร็จปุ๊บถ้าเป้าเข้าตึงนะคะสายวัดนะให้เขาเลื่อนลงไปนะคะให้เขาเลื่อนลงไปนิดหน่อยให้เขายกขึ้นแล้วให้ย่อตัวกดลงให้แน่นนะคะตรงนี้เราจะได้เป้ารวมขอบนะคะตัวนี้เราจะได้เป้ารวมขอบในกรณีเป้าใต้ขอบวัดยังไงคือเวลาเราวัดตัวเนี่ยใต้ขอบเราจะวัดใต้ขอบอย่างนี้เวลาเราสร้างกางเกงเราจะไม่สร้างขอบในตัวถูกต้องไหมคะเราวัดใต้ขอบเหมือนกันค่ะกับการที่วัดเมื่อกี้วนมาเลยค่ะใต้ขอบอยู่ตรงนี้นะด้านหลังตรงนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวก็จะย้อนนะคะเดี๋ยวก็จะย้อนการวัดเป้าใต้ขอบนะคะสมมุติว่านี่เป็นเป้ากางเกงเนาะใต้ขอบ
ตรงเส้นนี้ก็ต้องอยู่ใต้ขอบคือตรงบริเวณนี้เราได้ตรงนี้เสร็จนะคะกดด้านหลังและด้านหน้าให้แน่นนะคะแล้วบอกลูกค้าบอกให้นั่งย่อตัวลงนิดหนึ่งนะเราย่อตัวลงนิดหนึ่งถ้ามันตึงไปสายวัดเราก็เลื่อนลงถูกต้องไหมคะเลื่อนลงนะคะอันนี้ในกรณีเราวัดเป้านะคะวัดเป้าใต้ขอบและเป้ารวมขอบเป็นยังไงอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะพอเราวัดเป้าเสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะเราดึงสายวัดออกมาอันนี้สมมุติว่าอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะอยู่อย่างนี้นะสมมุติว่าเราวัดเป้าทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะการวัดเป้าเสร็จเราดึงมาหาโคนขาเลยค่ะเพื่อนๆขาโคนขาจะอยู่ตรงนี้ตรงบริเวณขาหนีบของเราค่ะตรงนี้นะคะวัดเลยแล้วก็เหมือนเดิมนะคะให้วัดพอดีแบบว่าเอานิ้วมือเราสอดเข้าไปได้1 นิ้วเหมือนเดิมนะคะโคนขาตรงนี้นะคะเพื่อนขาดึงเลยนะคะสายวัดพอเราวัดโคนขาเสร็จมาตรงหัวเข่าเลยค่ะเพื่อนๆขาเราก็วัดหัวเข่าสมมติว่านี่เป็นหัวเข่านะคะวัดพอดีเลยนะคะหัวเข่าแล้วเราก็ไปบวกรวมพอวัดหัวเข่าเสร็จปุ๊บนะคะเพื่อนๆขาแล้วก็จะวัดตรงปลายขาถามลูกค้าว่าต้องการปลายขาเท่าไหร่ในกรณีที่วัดกางเกงขาเดฟนะอันนี้ก็ไม่ได้เอาเก้าอี้มาให้ดูเนาะวัดกางเกงขาเดฟที่ว่าวัดพอดีคือใช้วิธีเราเขย่งขาขึ้นแล้วใช้เชือกวัดคล้องตรงส้นของเรานะคะตรงส้นของเราอ่ะให้พอดีประมาณนี้เขย่งขึ้นอย่างสมมติว่านี่เป็นส้นนะเป็นส้นเราเขย่งขึ้นไปอย่างนี้ให้เขาอยู่ระดับเนี้ยเราเขย่งขึ้นไปอย่างนี้ค่ะคือขาเดฟนะคะเวลาเราใส่เราถอดเราจะได้ง่ายหน่อยอันในกรณีของวัดปลายขานะคะอันนี้เพื่อนๆไม่งงเนาะในกรณีการวัดกางเกงงงกันไหมคะเนาะอันนี้ก็อธิบายให้ละเอียดอยู่เนาะไม่งงนะวัดเป้ารวมขอบเป้ารวมขอบก็คือตรงนี้ขอบด้านบนนะคะมาหาด้านหลังก็เหมือนรวมขอบเหมือนกันแต่ถ้าใต้ขอบคืออย่างนี้แต่ถ้าเราจะทำกางเกงเอวต่ำลูกค้าบอกอยากได้กางเกงเอวต่ำถามว่าลูกค้าอยากได้ต่ำถึงตรงไหนเอวอันนี้เอวปกติเราอยากได้กางเกงเอวต่ำลูกค้าอยากได้กางเกงเอวต่ำเราจะต้องวัดเอวตรงที่บริเวณที่ลูกค้าอยากได้ต่ำแค่ไหนใต้สะดือเราต้องวัดตรงนี้นะคะเราต้องวัดตรงนี้ฉะนั้นเวลาเราวัดเอวตรงเอวต่ำตรงนี้เสร็จปุ๊บนะเราก็ต้องวัดเป้าต่ำเหมือนกันเราเลื่อนลงมาเลยค่ะสมมติว่าลูกค้าจะใส่กางเกงฉันจะใส่กางเกงเอวต่ำนะฉันอยากได้ต่ำประมาณนี้นะคะต่ำประมาณนี้ฉะนั้นจุดเปลี่ยนจะเปลี่ยนแล้วนะคะความยาวของกางเกงเหมือนกันเอวต่ำหรือว่าเอวสูงอะไรก็แล้วแต่วัดเป้ารวมขอบใช่ไหมคะความยาวเรารวมขอบแล้วก็ไปสร้างขอบในแพทเทิร์นเราวัดใต้ขอบแล้วก็ไปสร้างขอบนอกแพทเทิร์นนะคะอันนี้วัดเป้ารวมขอบนะคะความยาวรวมขอบเข่ารวมขอบเท่าไหร่จากเอวต่ำนะคะเราก็วัดลงไปเลยเป้าเหมือนกันเป้าก็เช่นกันนะคะเป้ารวมขอบหรือเป้าใต้ขอบนะคะในกรณีกางเกงเอวต่ำถามว่าลูกค้าต้องการให้เอวอยู่บริเวณไหนให้เอวอยู่จุดไหนนะคะเราเลื่อนลงไปเลยค่ะในกรณีนี้นะคะตรงนี้ไม่งงนะถ้าเป็นกางเกงเอวต่ำจะต่ำตรงไหนพอกางเกงเอวต่ำตรงนี้ปุ๊บเราจะต้องวัดบริเวณเอวตรงที่ขอบกางเกงที่เราจะให้เขาอยู่แล้วนะเราจะต้องวัดเอวใหม่เราจะไม่ใช้เอวด้านบนแล้วนะเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เอวต่ำแล้วเพราะว่ามันฟิตยังไงก็จะดึงหิ้วขึ้นมาอยู่แล้วนะคะกางเกงเอวต่ำเราก็ต้องวัดบริเวณที่เราต้องการให้เอวเขาอยู่นะอันนี้วิธีวัดกางเกงเอวต่ำนะกางเกงหรือกระโปรงอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันนะคะการวัดเอวต่ำอันนี้ไม่งงเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนขาหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ